สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ที่ติดตาม Channel Jam Pay ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับก็ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าราคาทองมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเกิดคำถามว่าอะไรกันที่เป็นตัวขับเคลื่อนราคาทองให้เพิ่มขึ้นมาในช่วงตลอดระยะเวลาสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็วันนี้เราก็จะมาอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถอธิบายด้วยกฎดีมานด์และก็ซัพพลายได้นะครับเมื่อความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายเนี่ยราคาก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่อะไรล่ะที่เป็นตัวที่ทำให้ความต้องการซื้อเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับวันนี้เราก็จะไปติดตามกันนะครับปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาทองคำนะครับมีทั้งหมด8ปัจจัยด้วยกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะอธิบายให้เข้าใจอย่างง่ายๆนะครับปัจจัยที่1นะครับนโยบายการเงินนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่านโยบายการเงินมันเกี่ยวอะไรนะครับก็สมมุติว่าธนาคารกลางเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับผู้ที่ลงทุนในตลาดเงินเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีความวิตกกังวลนะครับถึงแนวโน้มของเศรษฐกิจนะครับว่าเศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่านะครับเศรษฐกิจมีการชะลอตัวหรือเปล่านะครับก็จะทำให้กลุ่มนักลงทุนเนี่ยรู้สึกไม่รู้สึกกลัวนะครับรู้สึกไม่มั่นใจในเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดการนำเงินออกมาลงทุนในยังประเทศอื่นนะครับประเทศเกิดใหม่อื่นๆหรือประเทศที่มีผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับรวมไปถึงทองคำด้วยเช่นกันนะครับในเมื่อลงทุนในสินทรัพย์อื่นแล้วเนี่ยไม่รับผลตอบแทนที่ดีนะครับก็หันมาลงทุนในทองคำเพราะว่าทองคำเนี่ยเป็นตัวที่ปลอดภัยและก็สภาพคล่องสูงนะครับแล้วก็สามารถเก็บรักษามูลค่าของเงินลงทุนของนักลงทุนไว้ได้นะครับรวมไปถึงอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือโดยปกติเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยจะมีการบริหารจัดการเงินคงคลังสำรองนะครับด้วยเงินสดและก็ทองคำนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธนาคารกลางเนี่ยมีการดำเนินนโยบายที่ต้องการที่จะซื้อทองหรือปรับสัดส่วนทองเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาทองคำก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องมาจากความต้องการซื้อเนี่ยมากกว่าความต้องการขายหรือปริมาณที่มีอยู่นะครับข้อที่2นะครับการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเมื่อคนมีรายได้มากขึ้นเนี่ยก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นในขณะเดียวกันคนบางกลุ่มก็จะมีการออมเงินมากขึ้นหรือว่านำไปลงทุนมากขึ้นทั้งในตลาดเงินนะครับรวมไปถึงทองคำด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีความต้องการถือทองคำมากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างการขยายตัวเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียนะครับทำไมต้องเป็นภูมิภาคนี้นะครับเพราะว่าภูมิภาคนี้เนี่ยยังมีประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างที่ส่งผลดีกับตลาดทองอยู่เหมือนกันนะครับเช่นนะครับประเทศจีนนะครับในช่วงที่มีสมมุติว่าเป็นตรุษจีนแล้วกันเป็นช่วงตรุษจีนนะครับก็จะมีการแจกอ่างเปาหรือว่าให้ของขวัญกับลูกหลานนะครับก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นของขวัญที่เป็นทองนะครับให้กับลูกหลานนั่นเองนะครับรวมไปถึงการแต่งงานในช่วงต้นปีนะครับซึ่งการแต่งงานเนี่ยก็จะมีการมอบสินสอดให้เป็นทองคำนะครับรวมถึงประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังมีการมอบสินสอดกันอยู่นะครับก็คือเป็นการให้ทองคำแล้วก็เงินสดอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่งผลดีกับราคาทองคำในตลาดนะครับรวมไปถึงทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้นี่เองนะครับข้อ3นะครับค่าเงินดอลลาร์นะครับค่าเงินดอลลาร์เกี่ยวอะไรนะครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นค่าเงินกลางที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆนะครับในตลาดโลกนะครับปกติเนี่ยเราก็จะใช้เงินธนบัตรหรือเงินดอลลาร์เนี่ยในการจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะครับก็คงไม่มีใครใช้ทองในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับแต่เมื่อเงินดอลลาร์มีการปรับตัวลดลงเนี่ยนักลงทุนหรือผู้ที่ถือเงินดอลลาร์เยอะๆเนี่ยก็จะทำการแปลสภาพนะครับจากเงินนะครับเป็นทองคำนะครับเพื่อเก็บรักษามูลค่าของสินทรัพย์ตัวเองเอาไว้นะครับไม่ให้มันมีค่าน้อยลงไปกว่านี้นะครับคือจะอธิบายง่ายๆนะครับให้เข้าใจง่ายๆก็คือราคาทองกับมูลค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะมีการสวนทางกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินดอลลาร์มีมูลค่าที่สูงนะครับราคาทองก็จะอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะคนถือเงินดอลลาร์มากกว่าถือทองนะครับก็จะทำให้เงินดอลลาร์มีมูลค่าสูงแล้วก็ทองก็จะมีมูลค่าลดลงนั่นเองนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับความต้องการถือทองก็จะเพิ่มขึ้นราคาทองก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ
มันก็อธิบายด้วยหลักการดีมานด์แล้วก็ซัพพลายได้นะครับว่าอันนึงลดลงมาอันนึงเพิ่มขึ้นไปนะข้อที่4นะครับอัตราผลตอบแทนในสินทรัพย์อื่นนะครับก็เหมือนกับคล้ายๆกับเงินดอลลาร์นั่นแหละนะครับในข้อเงินดอลลาร์นะครับเมื่อเงินดอลลาร์มีการปรับตัวลดลงนะครับราคาทองก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับหรือเมื่อผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลหรือบอนด์นะครับหรือผลตอบแทนจากตลาดหุ้นเนี่ยน้อยกว่าทองคำนะครับคนก็จะหันมาถือทองคำมากกว่านะครับคือณความเสี่ยงที่เท่ากันเนี่ยคนก็จะเลือกถือทองมากกว่านะครับแล้วก็ณผลตอบแทนที่เท่ากันคนก็จะเลือกถือทองมากกว่าเช่นกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบผลตอบแทนแล้วเนี่ยอะไรที่มันเสี่ยงอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็ผลตอบแทนมากกว่าเนี่ยคนก็จะเลือกถือสิ่งนั้นนะครับก็จะอธิบายคล้ายๆกับหัวข้อเงินดอลลาร์นั่นแหละนะครับที่เมื่อเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลงนะครับคนก็จะหันมาถือทองเพิ่มมากขึ้นนะครับราคาทองก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าอะไรก็ตามที่ผลตอบแทนเนี่ยมันลดลงนะครับแล้วเมื่อเทียบกับทองคำเนี่ยทองคำถือทองคำดีกว่าคนก็จะหันมาถือทองคำมากขึ้นนะครับคนจากกลุ่มนี้ก็จะหันมาถือทองคำราคาทองคำก็จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่5นะครับปริมาณการผลิตนะครับหลายคนมองว่าปริมาณการผลิตนี่มันเกี่ยวยังไงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในโลกนี้เนี่ยมีการทำเหมืองทองอยู่กระจายอยู่ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับอเมริกานะครับแอฟริกานะครับออสเตรเลียนะครับมีการกระจายทำเหมืองแร่สินทองไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยมีการขุดทองกันมายาวนานนะฮะแน่นอนว่าทองที่อยู่บนพื้นผิวโลกเนี่ยที่หาง่ายเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้ผู้ที่เป็นผู้ทำเหมืองขุดสินแร่เหล่านี้เนี่ยต้องมีการเสาะหาแสวงหาแหล่งแร่ใหม่ๆนะครับรวมไปถึงอาจจะต้องขุดลึกกว่าเดิมนะครับใช้ต้นทุนสูงกว่าเดิมนะครับต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าเดิมนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำในตลาดโลกด้วยนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับทองมันก็จะเป็นสิ่งที่หายากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับข้อที่6นะครับราคาน้ำมันและราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเกี่ยวยังไงนะครับราคาน้ำมันนะครับก็ต้องอธิบายไปถึงข้อเงินดอลลาร์นะครับเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ปริมาณความต้องการเนี่ยในอีกตลาดนึงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับเช่นอธิบายไปแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือราคาน้ำมันเนี่ยเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับและเมื่อเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยราคาทองก็จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาทองก็จะเพิ่มตามขึ้นไปด้วยนะครับอธิบายง่ายๆว่าในระยะยาวเนี่ยกราฟของเส้นราคาทองเนี่ยกับราคาน้ำมันเนี่ยจะอยู่ในแนวโน้มเดียวกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นเส้นที่เพอร์เฟกต์ทับกันทีเดียวนะครับอาจจะมีบางช่วงที่บางปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าราคาทองเช่นเหตุการณ์ความไม่มั่นใจต่างๆนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าราคาทองแต่ในระยะยาวเนี่ยราคาทองกับราคาน้ำมันเนี่ยจะเป็นทิศทางเดียวกันนะครับข้อที่7นะครับความเสี่ยงและความไม่มั่นใจนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเมื่อมีการทำสงครามการค้าระหว่างจีนและก็สหรัฐเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าความไม่มั่นใจระหว่างผู้ที่ลงทุนใน2ประเทศนี้นะครับก็จะรู้สึกว่าเราจะได้รับผลกระทบหรือเปล่านะครับก็จะมีการนำเงินไหลออกจากสหรัฐอเมริกานะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะครับนำเงินเนี่ยไปยังประเทศเกิดใหม่อื่นๆนะครับเมื่อดอลลาร์ลดลงเนี่ยราคาทองก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่มั่นใจนะครับเกิดความตึงเครียดนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนก็จะนำเงินไหลออกจากอเมริกานะครับไปยังประเทศเกิดใหม่อื่นไปลงทุนในประเทศอื่นๆนะครับเมื่อการที่เอาเงินไหลออกจากประเทศนั้นๆเนี่ยทำให้เงินประเทศนั้นๆเนี่ยอ่อนค่าลงนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อเงินอ่อนค่าลงคนก็จะหันไปถือทองมากขึ้นนะครับนักลงทุนก็อาจจะไปถือทองในตามที่ต่างๆนะครับรวมถึงไปลงทุนในตลาดหุ้นตลาดเงินในประเทศต่างๆนะครับราคาทองก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเงินดอลลาร์ก็ยังอยู่ในระดับที่ปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากยังมีความไม่มั่นใจในบางอย่างอยู่นะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อ8การเทรดอนุพันธ์ทองนะครับมันเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในตลาดการเทรดอนุพันธ์นะครับก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอนุพันธ์ทองเนี่ยการเทรดอนุพันธ์ทองเนี่ยถึงส่งผลต่อราคาขึ้นลงของทองในตลาดโลกนะครับถึงแม้ว่าอนุพันธ์ทองเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์อ้างอิงที่อ้างอิงกับราคาทองในตลาดนะครับแต่ว่า
มันก็เกี่ยวเนื่องกับปริมาณการซื้อขายในตลาดด้วยเช่นกันนะครับเกี่ยวเนื่องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับปริมาณการซื้อขายรวมไปถึงราคาที่เพิ่มขึ้นและลดลงของทองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมด8ข้อนี้มันก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองมีการผันผวนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับความต้องการถือมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับโดยสรุปนะครับทองเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงแล้วก็สามารถเก็บรักษามูลค่าของมันไว้ได้นะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ที่บริหารจัดการพอร์ตนะครับก็จะมีสัดส่วนที่ถือในทองคำที่เป็นทองคำจริงๆหรือในดัชนีทองด้วยเช่นกันนะครับเพื่อบริหารความเสี่ยงและรักษาระดับผลตอบแทนของพอร์ตของตัวเองไว้ให้ได้นะครับก็อาจจะเห็นในบางช่วงที่นักลงทุนมีการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในทองเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเกรงว่าในสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่ลดลงหรือว่ามีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับจึงเพิ่มสัดส่วนทองเพื่อบริหารจัดการนะครับเป็นการลงทุนเป็นการบริหารจัดการในการลงทุนนะครับทีนี้เนี่ยผู้ฟังก็สามารถนำทั้ง8ปัจจัยนี้ไปปรับใช้ไปวิเคราะห์ในการลงทุนหรือการออมทองในส่วนของตัวเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผิดพลาดประการใดนะครับสามารถคอมเมนต์ติติงกันมาได้นะครับเพื่อให้เกิดการปรับปรุงพัฒนานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช anel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ